Sustainability 101นะคะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะก็จะเอาเป็นเนื้อหาเบาๆแล้วกันนะคะก็เป็นถึงเรื่อง career path นะคะของการเป็น Sustainability Consultant นะคะหรือว่าเรียกว่าเส้นทางอาชีพการเป็นที่ปรึกษาเรื่องความยั่งยืนนะคะคือจริงๆแล้วต้องต้องแบ่งเป็น2ส่วนเนาะส่วนแรกคืองานที่ปรึกษาเนาะที่เป็นconsultant หรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันก็มี consultant หลายแบบนะคะทั้งในแง่ของconsultant ด้านทำที่ปรึกษาทางธุรกิจที่ปรึกษาอย่างถ้าเกิดเป็นเรื่อง career path อะไรหรือว่าเป็นเรื่องการเติบโตทางอาชีพเนี่ยอาจจะเป็นแนว coaching อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะแล้วก็อีกส่วนที่2ก็คือเรื่องคำว่า sustainability หรือความยั่งยืนเนี่ยเรียกว่างานเนี่ยใน2เรื่องนี้เนี่ยมันมีเส้นทางอาชีพอะไรได้บ้างนะคะก็จะเริ่มด้วยคำว่าการพูดถึงคำว่า sustainability หรือความยั่งยืนก่อนแล้วกันนะคะคำว่าความยั่งยืนเนี่ยมันแบ่งเป็น3กล่องใหญ่ๆเลยแหละก็คือเรียกได้ว่าคือการทำcore business นะคะให้มันเรียกว่าทำกำไรแล้วก็มีโครงสร้างการบริหารจัดการงานที่ดีมีความโปร่งใสอะไรอย่างงี้นะคะมี Code of Conduct ที่ชัดเจนนี่จะเป็นพาร์ตกล่องแรกที่พูดถึงเรื่องทั้ง Economic แล้วก็ Governance จะผสมกันอยู่ในกล่องแรกตามมุมมองของฝ้ายนะคะซึ่งนี้ก็จะเป็นการดูทั้งเรื่องของการทำกำกับดูแลโครงการอย่างบริษัทอย่างไรให้มันโปร่งใสให้มันมีการคลายอำนาจกันอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เรียกว่าดูเรื่องการแบบโครงสร้างการเติบโตในองค์กรการจ้างงานอะไรเรียกว่าไงนะคือเรียกว่าความเท่าเทียมกันในการจ้างงานเข้าตำแหน่งงานอะไรก็อยู่ในส่วนนี้เหมือนกันการเปิดโอกาสให้คนที่หลากหลายเนี่ยเข้ามาทำงานในองค์กรเนี่ยก็จะเป็นส่วนในส่วนแรกนะคะส่วนที่2จะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมคือการเรียกว่าการมองเรื่องความยืนในด้านของมุมมองของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการทั้งพลังงานน้ำนะคะemission นะคะหรือแม้แต่พวกwaste ต่างๆ waste water นะคะ solid waste นะคะ hazardous waste อะไรอย่างงี้ทั้งหลายแหละนะคะเรื่องความหลากหลายทางระบบนิเวศเชิงชีวภาพนะคะเรื่องเหล่านี้จะอยู่ในกล่องของเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่อง social เนี่ย social ก็จะแบ่งเป็น2พาร์ตนะคะพาร์ตแรกคือ internal เรียกว่าเป็น stakeholder ภายในคือพวกดูเรื่องพนักงานนะคะของเราเองภายในองค์กรนะหรือแม้แต่ outsource นะคะหรือว่าพนักงานของ supplier ของเรานะคะแล้วก็ส่วนที่2ของพาร์ทสังคมเนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าเป็น external stakeholder คือคนที่อยู่รอบนอกของเรารอบที่ไม่ใช่อยู่รอบองค์กรของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อชุมชนนะคะคู่ค้านะคะผู้บริโภคนะคะ NGO ต่างๆภาครัฐอะไรอย่างงี้นะคะหรือแม้แต่องค์กรระหว่างประเทศนะคะก็เหล่านี้คือเป็นกลุ่มคนที่จะต้องใส่ใจในเชิงสังคมนะคะซึ่งคนที่อยู่ภายในกลุ่มแรกก็จะเป็นดูเรื่องการเงื่อนไขการจ้างงานเรื่อง well-being ของพนักงานของเรานะเรื่องการทำอย่างไรให้เราสามารถ retain คนได้นะคะการหา talent attraction ใหม่ๆอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นพาร์ทข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นว่าดูเรื่อง human rights นะคะใน supply chain ก็จะเป็นจุดที่แตกกับหลายกลุ่มนะคะดูเรื่องการ engagement ปฏิสัมพันธ์นะคะกับชุมชนนะคะดูว่าการทำธุรกิจของเราเนี่ยมันกระทบต่อชุมชนหรือเปล่าเราแก้ไขได้ยังไงเราเคยคุยกับเขาไหมเขาต้องการอะไรบ้างนะคะหรือแม้แต่การประสานประโยชน์ในการทำงานร่วมกันกับภาครัฐนะเพราะบางทีภาครัฐเนี่ยก็ต้องการธุรกิจเข้ามาช่วยเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันในการช่วยให้ภาครัฐเนี่ยเข้าใจมากขึ้นต้องออกนโยบายอะไรต้องการมีอะไรกำกับดูแลอะไรมากขึ้นนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าที่ฝ้ายพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดที่เรียกว่าเป็นงานได้หมดเลยนะคะคืออันนี้คือเรื่องความยั่งยืนนั่นหมายความว่าในแต่ละองค์กรเนี่ยก็สามารถที่จะมีตำแหน่งงานที่ดูแลเรื่องความยั่งยืนในองค์กรของตัวเองได้เหมือนกันนะคะโดยองค์กรขนาดใหญ่หลายแห่งที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีกลุ่มงานแหละค่ะหรือแผนกเลยนะคะที่แบบเป็นบอกว่าดูเรื่องความยั่งยืนในองค์กรนะคะมีชื่อเรียกที่หลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นการดูเรื่องอาจจะใช้คำว่า sustainability เลยนะคะหรือแม้แต่อาจจะใช้คำว่า CSR นะคะหรือแม้จะใช้ว่า corporate responsibility นะคะมีหลายชื่อเรียกละกันแต่ว่าเนื้อหางานเนี่ยก็คือดูแลเรื่องพวกนี้นะคะซึ่งแต่ละองค์กรเนี่ยก็อาจจะมีความลึกซึ้งนะคะความรายละเอียดในเรื่องปัจจัยทั้งหลายแหละใน3กล่องที่พูดใหญ่ๆเนี่ยคือด้านeconomic ซึ่งรวมด้าน governance ด้วยนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมส่วนที่2แล้วก็เรื่องส่วนที่3เรื่องสังคมเนี่ยมีความตื้นลึกต่างกันนะคะก็อยู่ที่ว่า
ถ้าเกิดจะสมัครงานในองค์กรเนี่ยอาจจะต้องมองว่าบางองค์กรเนี่ยเป็นรวมศูนย์คือเรียกเป็น sustainability เลยอันนี้เราก็เข้าไปโดยตรงว่าสนใจเรื่องนี้นะอาจจะแบบบอกได้ว่าเรามี specific focus ด้านไหนจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมไหมหรือว่าจะเป็นด้านสังคมหรือว่าจริงแล้วอยากจะเรียนรู้ทั้งหมดในภาพรวมอันนี้ก็จะไม่ยากมากนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครมาจากฝั่งสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะดูเรื่องเรียนเรื่องกฎหมายแรงงานมาก็จะเป็นเหมาะ plug in เข้ากับองค์กรเรื่องเหล่านี้ได้เลยนะคะว่าจะไปดูเรื่องตรงนี้เรื่อง human rights สิทธิต่างๆอะไรเงี้ยก็เข้าไปได้เลยนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพาร์ทของกลุ่มที่เป็น environmental engineering หรือแม้แต่ environmental science นะคือวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะคะวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นจุดที่เข้าประชุมในองค์กรนะคะเพียงแต่ว่าคือเท่าที่เจอมาคนทำงานด้านความยั่งยืนเนี่ยก็มีแบ็คกราวด์ที่หลากหลายมากนะคะเท่าที่เจอเลยนะคะคือหลากหลายมากไม่ว่าจะมาเนี่ยถ้าเกิดอย่างที่แฟพูดไปเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นผู้ที่เป็น specific มากว่าเขาเรียนเรื่องเหล่านี้มานั้นเขาจะต่อยอดสายงานเขาก็จะเป็นลักษณะนี้คือก็เรียกว่าลงไปในดีเทลมากขึ้นเราจะดูอะไรจะดูเรื่องน้ำจัดการน้ำจะดูเรื่องจัดการเรื่องพลังงานลึกๆไหมดูเรื่องการจัดการของเสียอย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะก็แล้วแต่ว่าแบ็คกราวด์ที่เรียนมาไม่ว่าจะตรีหรือโทเนี่ยไปด้านไหนนะคะหรือในเชิงสังคมเรื่องกฎหมายแรงงานเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็มีความเรียกว่ามีความ specialist อยู่ตั้งเรียกว่ามีสามารถเรียนในมหาวิทยาลัยได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ออกมาเพียงแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยเท่าที่เจอเนี่ยจะคนที่ทำงานในด้านความยั่งยืนเนี่ยก็จะไม่ใช่คนที่เรียนจบด้านนั้นมาเท่าไหร่นักส่วนใหญ่จะเป็นเชิงสายสังคมนะคะที่คิดว่าน่าจะมองภาพพวกนี้ได้เข้าใจได้ง่ายคือจะเป็นกลุ่มพวกรัฐศาสตร์หรือกลุ่มพวกเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะมองเห็นภาพตรงนี้เยอะเรียกว่าอย่างน้อยเป็นกลุ่มที่มี proportion สูงที่จะมาทำในมิติงานด้านความยั่งยืนนะคะไม่ว่าจะใน corporate เองหรือในองค์กรต่างๆเนี่ยก็จะมีคนกลุ่มนี้แหละค่ะที่แบบว่าเข้ามาช่วยจับเรียกได้ว่าเรื่องความยั่งยืนในไทยเนี่ยคงต้องเรียกว่า learning by doing ค่อนข้างเยอะคือเรียกได้ว่าต้องหาข้อมูลเองเยอะนะคะแล้วก็ต้องเรียนรู้จากการอ่านจากการดูนู่นดูนี่เยอะนิดนึงคือขวนขวายหาข้อมูลเองเยอะค่ะคือคงไม่ได้มีอะไรให้มาป้อนกินอะไรง่ายขนาดนั้นนะคะในสมัยก่อนหน้านี้กันเรียกว่าปี2019เนี่ยเป็นปีแห่งความบูมของคำว่าความยั่งยืนในประเทศไทยมากๆซึ่งก็ประทับใจนะในแง่ที่ว่าก็มีการพูดถึงมากขึ้นในเวทีหลากหลายเวทีนะคะมีงานอะไรให้ไปเยอะขึ้นนะคะมีงาน networking อะไรเยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็เริ่มมีคนสนใจว่าคำนี้แปลว่าอะไรมันคืออะไรกันแน่นะคะดังนั้นเนี่ยเด็กที่กำลังเรียนจบแล้วรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันมี impact หรือมีผลกระทบมากๆเนี่ยงานด้านความยั่งยืนเนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์นะคะเพราะว่าเรียกว่าถ้าคุณพยายามจะมองว่าสิ่งที่คุณทำมันเกิดประโยชน์กับใครบ้างเนี่ยการมองงานเรื่องความยั่งยืนหรือเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมองได้ชัดนะคะว่าการเราทำเรื่องให้การผลิตขององค์กรเราเนี่ยเป็น efficiency มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือลดการปล่อยแก๊สพิษเนี่ยมันก็ดีต่อโลกโดยรวมอยู่แล้วนะคะในแง่ของลดนู่นลดนี่ด้วยนะคะเราก็สามารถช่วยลดต้นทุนของธุรกิจด้วยนะคะหรือแม้แต่เรื่องการที่ดูเชิงกลุ่มที่ดูเรื่อง HR นะคะที่จะเน้นว่า HR เนี่ยมันก็มีความตื้นลึกไม่เท่ากันแต่ละองค์กรซึ่งองค์กรจะเน้นว่าอยากให้มีนโยบายที่ชัดมากว่าอยากจะรีเทนพนักงานให้เยอะให้ได้นานๆนะคะอยากจะรักษา talent ของเขาไว้เขาจะมีอะไรเป็น addition มีส่วนเติมขึ้นมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมี benefit เมนูหรือมีการผลประโยชน์ต่างๆให้แต่พนักงานแต่ละคนนะคะมีการแบบตอบแทนเรื่องผลการทำงาน performance แต่ละปีเนี่ยอย่างสมน้ำสมเนื้อนะคะก็จะเป็นเรียกว่าเป็นนโยบายขององค์กรเลยละกันว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรซึ่งคนที่อยากจะไปทำงานเรื่องเหล่านี้ค่ะคือจริงๆแล้วฝ้ายไม่อยากให้ยึดติดว่าต้องเข้าไปทำงานในกลุ่มของ sustainability อย่างเดียวแต่ว่าถ้าคุณอยากเข้าไปทำงานในโซน HR เนี่ยส่วนแผนกบุคคลเนี่ยซึ่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยฝ้ายรู้สึกถ้าเขาเปิดโอกาสให้แบบเราไป create เรื่องพวกนี้เราใส่ plug in เรื่องแบบเรื่องเหล่านี้ที่เป็น substance เป็นส่วนประกอบของความยั่งยืนในเนี่ยใส่เข้าไปในการทำงานเนี่ยมันก็จะช่วยให้คนทำงานรู้สึกได้ว่าเราทำเรื่องนี้ถึงแม้ว่าเราจะโดนจ้างมาให้ทำเรื่องนี้ก็จริงเราแบบเราก็ต้องยอมรับว่าเราทำงานก็เพื่อเงินเนาะเพื่อเลี้ยงชีพใช่ไหมคะแต่ในระหว่างที่เราเลี้ยงชีพได้เงินไปด้วยเนี่ยเราสามารถช่วยให้คนที่เขาอยู่ในองค์กรเนี่ยมีความสุขมากขึ้นดูแลประโยชน์ของเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ช่วยให้ตอบโจทย์ความรู้สึก
เรียกว่าคุณค่าหรือการสร้างผลกระทบที่มีต่อสังคมได้มากขึ้นเช่นกันนะคะหรือว่าถ้าในกลุ่มที่ดูเรื่อง supply chain เนี่ย supply chain เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนนอกองค์กรมากๆนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอยากทำให้ supply chain ขององค์กรเนี่ยมันโปร่งใสมันเท่าเทียมมากขึ้นเนี่ยนั่นก็คือการที่คุณมองแล้วว่าคุณจะช่วยสร้างความยุติธรรมขึ้นใน supply chain หรือแม้แต่การพูดถึงสิทธิมนุษยชนว่าsupply chain ของเราเนี่ยต้องมีการใช้แรงงานทาสคือแรงงานหรือแรงงานเด็กหรือแรงงานผู้หญิงอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณสามารถผลักดันให้มันเกิดขึ้นได้คุณหา hotspot คุณหาที่แก้ปัญหาให้ได้เนี่ยมันจะทำให้คุณนอกจากได้เงินในแง่ของเรื่องทำงานตามอาชีพของคุณบรรลุเป้าหมายของคุณแล้วอาจจะได้โบนัสถ้าคุณทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้สิ่งที่มันได้มากกว่านั้นคือการที่ว่าคุณช่วยให้คนเหล่านั้นนะคะที่คุณอาจจะไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำเนี่ยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ฝ้ายได้ยินคนทำงานในวงการเหล่านี้นะคะที่เขาทำอยู่เนี่ยถึงแม้บางครั้งต้องระบบว่ามันไม่ง่ายจริงเพราะว่ามันก็มีทั้งผลได้ผลเสียในการเทรดออฟไปเนาะเพราะว่าการปรับซัพพลายเชนมันก็ไม่ใช่ว่ามันแค่ไปพูดคุยแล้วมันจบแต่มันต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่บางครั้งอาจจะเกี่ยวเรื่องการลงทุนบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะคะแต่ทำให้คนเหล่านี้มีแรงผลักดันในการทำงานมากขึ้นและรู้สึกว่าเราทำไปแล้วเราทำเพื่ออะไรที่ไม่ใช่แค่ทำเพื่อเงินอันนี้ทุกคนทำงานกันทำเพื่อเงินอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะไม่ได้แต่ว่าจะไม่ได้พูดว่ามันไม่สำคัญแต่ว่าทำงานเพื่อเงินเราได้เงินแล้วเราได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกไหมนะคะเพื่อให้ความรู้สึกว่าเราได้ช่วยคนอื่นด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นจุดที่ไพ่เชื่อว่าคนที่สนใจเรื่องความยั่งยืนเนี่ยแล้วมองหางานด้านนี้ควรจะรู้สึกแบบนั้นหรือพยายามปลั๊กอินสิ่งนี้เข้ามาด้วยกันให้ได้นะคะคือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงในแง่ของทำในคอร์ปอเรทเนี่ยก็มีทำได้หลายจุดค่ะเพียงแต่ว่าต้องถามตัวเองก่อนว่าเราสนใจเรื่องอะไรนะคะแล้วก็อาจจะมุ่งทางนั้นได้เยอะๆในคอร์ปอเรทหรือทำในบริษัทองค์กรทั่วๆไปนะคะเพียงแต่ว่าถ้าส่วนที่อีกส่วนที่ไปพูดมาอันนี้เราพูดเรื่องของคำว่าความยั่งยืนในการทำงานทั้งหมดละในเรียกว่าเอาภาพรวมง่ายๆสั้นๆละกันนะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะแต่ถ้าเกิดส่วนที่2คือเขานอกจากคำว่า sustainability แล้วเขาว่า consultant ที่ปรึกษาเนี่ยที่เขาทำงานกันอย่างไรบ้างนะคะก็ต้องขอเล่าให้ฟังก่อนว่าในแง่ของคำว่า consultant เนี่ยหรือที่ปรึกษาเนี่ยโดยธรรมชาติของอาชีพนี้เนี่ยมันคือการที่คุณเนี่ยไปให้คำปรึกษาไปแก้ปัญหาให้องค์กรที่เขาจ้างคุณมานะคะนั่นหมายความว่าการที่คุณจะทำอาชีพ consultant ได้ดีเนี่ยคือคุณต้องรู้จักการคิดแบบเป็นตรรกะคือมี logical thinking นะคะมีการมองภาพรวมได้ดีแล้วก็มองย่อยได้อีกเหมือนกันว่าเอ่อคือทั้งซูมอินคือมองลึกเข้าไปในรายละเอียดหรือแม้แต่ซูมเอาท์คือมองว่ารายละเอียดตรงเนี้ยมันจะตอบสนองภาพรวมอย่างไรเพราะว่าหลายครั้งเวลาที่ลูกค้ามาหาเราเนี่ยปัญหาหลายอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีหนังสือบอกไว้อะเนาะว่าคุณต้องแก้มันยังไงและถึงแม้บางปัญหาบางครั้งโชคดีว่าปัญหาลูกค้ามันมีหนังสือบอกไว้เยอะมันมีเฟรมเวิร์กมี approach ที่ชัดเจนต้องทำอย่างไรเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่า approach ที่คุณมีอยู่มันจะใช้หรือวิธีการทำงานที่คุณมีอยู่เนี่ยมันจะใช้กับองค์กรลูกค้านั้นได้เลยเพราะว่าธุรกิจมันมีความยูนิคมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วค่ะคุณไม่สามารถจะเอาบอกว่าวิธีการในหนังสือ textbook ไปแก้ได้เลยคุณต้องรู้จักการ adapt รู้จักการปรับเปลี่ยน approach รู้จักการอันนี้ทำก่อนได้ไหมหรือนี้ต้องทำพร้อมกันหรืออันนี้ทำอันนี้แล้วไม่ต้องขึ้นกันอื่นทำอันเดียวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือการมองให้เห็นนะคะว่าจะ customize ว่าจะปรับวิธีการทำงานของเราอย่างไรให้เข้ากับบริบทของสัตว์ที่เราเข้าไปทำงานอยู่ด้วยซึ่งเวลาเข้าไปทำอาชีพที่ปรึกษาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่การแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาในเรื่องของเนื้องานอย่างเดียวมันมีการทั้งเรื่องคนมันมีไดนามิกในเรื่องของว่าคนที่จ้างเราไปเนี่ยเขามีการเมืองภายในหรือเปล่ามันอะไรยังไงมันเขาทะเลาะกับคนนู้นไหมคนไหนถือหางนายคนไหนอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยปัญหาที่เราเข้าไปดูอ่ะมันไม่ได้ยากในการแก้เราแก้มาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าปัญหาคือมันมี hidden agenda มันมีอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้ในฐานะที่เราเป็นคนนอกอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเมืองภายในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ยในที่ปรึกษาเนี่ยอาชีพเนี้ยคุณก็ต้องแก้ปัญหานี้ด้วยอ่ะ
คุณต้องรู้จักการที่แบบทำอย่างไรให้งานที่เขาจ้างเรามาแก้ปัญหาเนี่ยมันสำเร็จได้ตามที่เราสัญญาจะแก้ให้เขาซึ่งในเงื่อนไขการจ้างงานเนี่ยเขาคงไม่ได้พูดไว้หรอกว่าคุณต้องมาแก้ปัญหาการเมืององค์กรด้วยนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่เราก็จะเจอแล้วค่ะว่าพอเข้าไปทำงานคุณก็ต้องรู้จักเรียกว่าฝ่ายรู้สึกมองว่ามันเหมือนการเล่นหมากรุกหรือหมากล้อมนะคะว่าคือฝ้ายเรียกว่าฝ้ายเพิ่งอ่านบทความหนึ่งมานะคะว่าเขาพูดถึงในเรื่องของเทรดวอร์ระหว่างอเมริกากับจีนนะคะเขาจะมองว่าทางตะวันตกเนี่ยจะมองเรื่องเกมการพวกนี้คือเหมือนเป็นหมากรุกซึ่งหมากรุกเนี่ยถ้าเกิดหลายๆท่านที่อาจจะไม่รู้จักฝ้ายก็ไม่รู้จักมากนะคะแต่เข้าใจว่างานการเล่นหมากรุกเนี่ยมันคือเหมือนการวางแผนมันเหมือนการทำกลยุทธ์แหละว่าคุณจะทำอย่างไรให้แบบล้มคิงของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันจะเป็นการเหมือนมองว่าการที่จะสำเร็จเนี่ยมันคือการจัดการคนที่เป็นตัวหัวหน้าตัวที่เป็นปัญหาใหญ่ให้จบแล้วทุกอย่างมันจะโอเคอ่ะนั่นคือเรียกว่าในเชิงของหมากรุกแต่ถ้าเกิดมองในภาพของจีนเนี่ยจีนจะมองเหมือนการทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนการทำหมากล้อมคือคุณต้องมองภาพรวมแล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณไม่เป็นต้องฆ่าหัวหน้าหรือต้องทำลายอะไรใครแต่คุณต้องมองว่าทั้งกระดานเนี่ยคุณต้องรู้ว่าตรงไหนคุณควรจะต้องยอมแพ้ตรงไหนคุณควรจะต้องชนะเพื่อที่ว่าในภาพรวมแล้วคุณจะได้ประโยชน์มากที่สุดคือเรียกได้ว่าไม่ได้จะเป็นการแพ้ชนะและจบอย่างเดียวแต่ว่าจะต้องมองว่าในภาพรวมแล้วเออมันชนะมากกว่าแพ้ไหมคือรู้ว่าเรียกว่าแบบยังไงดีนะเหมือนกับว่าชนะการรบแต่แพ้สงครามใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับคุณอาชนะในการรบแบบการรบในที่นี่นะมันในสมรภูมิ A เนี่ยโอ้ยคุณชนะสวยงามฉลาดมากมีแท็กติกดีแต่สุดท้ายแล้วมันมีสมรภูมิประมาณ10สมรภูมิซึ่งท้ายสุดแล้วมีแค่1อันที่คุณรอดมีที่อันชนะแต่อีก9อันคุณแบบแพ้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนคุณก็แพ้สงครามแต่คุณชนะแค่1สมรภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่าการทำอาชีพคอนซัลแทนเนี่ยมันคงจะไม่ใช่แนวว่าแบบเป็นการรุกคาดอ่ะมันคือการแบบทำอย่างไรก็ได้ให้แบบว่าทั้งภาพทั้งกระดานเนี่ยมันแบบสุดท้ายแล้วมันจบด้วยกันที่เราอาจจะชนะแค่1เบี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าเขาแบบเฮี้ยนเตียนทั้งกระดานเลยแต่ว่ามันต้องมีขาวมีดำด้วยกันแต่ว่าเราอาจจะดำเยอะกว่าขาวแค่1 ตัวก็น่าจะพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกได้ว่าคือมันมีความประนีประนอมอยู่ในอาชีพที่ปรึกษามันมีความที่แบบว่าเอ่ม มันต้องมีการมันมีกลยุทธ์ในมันเป็นทั้งศาสตร์และเป็นทั้งศิลป์นะคะคือศิลปะในการพูดคุยกับคนพูดคุยกับลูกค้ารู้จักกับลูกค้าแต่ละคนไหนเขาต้องการอะไรเขามีความเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าดูว่าเราสามารถตอบโจทย์เขาได้ไหมตอบโจทย์ได้ก็โอเคเรียกว่าพยายามหามิตรมากกว่าพยายามสร้างศัตรูละกันนะคะแล้วก็เรียกว่าเข้าไปให้เขาแบบเอ่มความสัมพันธ์ระหว่างคอนซัลท์ที่เป็นมืออาชีพก็คือการที่แบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้ลูกค้าจนเกินไปมีระยะห่างกำลังหนึ่งประมาณนี้ค่ะเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่พึ่งพากันนะคะเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ต่างตอบแทนแล้วกันคือเราไม่ควรรู้สึกว่าเราเป็นเบี้ยล่างลูกค้าแต่เราก็ไม่ควรรู้สึกเราเป็นคนที่สั่งลูกค้าได้อะไรเงี้ยลูกค้าทำตามเราตลอดอันนี้ก็ไม่ใช่มันควรจะเป็นการเหมือนทำงานร่วมกันในแบบที่แบบมีระยะห่างในระดับหนึ่งนะคะอย่างนั้นนะคะแล้วก็เรียกว่าเอ่อตรงนี้ค่ะถ้าเกิดคนที่จะทำงานเรื่องพวกในลักษณะนี้ได้ค่ะอันดับแรกเลยคอนซัลท์เนี่ยแล้วแต่เนื้อหางานนะบางครั้งบางงานเนี่ยคุณทำคอนซัลท์กับลูกค้านี้เป็น3 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะจบโปรเจกต์แต่อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าคุณอาจจะมีความสมรรถภาพที่ค่อนข้างยาวกับลูกค้าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกแบบหนึ่งวิธีการเป็นจะต่างกันแต่ว่าถ้าเกิดคอนซัลท์ที่อีกแบบจะเป็นแนวว่าโปรเจกต์ละ1 เดือนจบ3 เดือนจบอะไรแล้วก็เปลี่ยนไปทำอีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งอันเนี้ยเห็นได้ว่าคาแรคเตอร์หรือสไตล์ของคนที่จะมาทำงานด้านที่ปรึกษาเนี่ยคือคนที่ต้องชอบการเปลี่ยนแปลงนิดนึงอ่ะคือต้องชอบการที่แบบมีความมีความผันผวนมีความมีความแบบเอ่อคาดเดาไม่ได้บ้างในชีวิตอ่ะคื
คือชอบความไดนามิกแล้วกันชอบการเปลี่ยนผู้คนแบบเดือนนี้เจอคนนี้เดือนหน้าเจอกลุ่มใหม่คุณต้องแบบพูดเรื่องบางครั้งอาจจะพูดเรื่องเดิมนะแต่พูดกับคนกลุ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะนั้นคือเรียกได้ว่าชอบการเปลี่ยนแปลงแล้วกันแต่ส่วนหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังคือว่างานคอนซัลท์เป็นงานที่ก็รูทีนนะคือรูทีนคุณทำเรื่องเดิมๆคุณก็จับปลาเหมือนเดิมแต่คุณแค่เปลี่ยนทะเลอะวิธีการจับปลาคุณก็เหมือนเดิมนะคุณก็ต้องapproach วิธีการทำงานเรามีแบบนี้1 2 3นะคะแต่ว่าแค่บริบทที่คุณทำงานด้วยจะเปลี่ยนอะเหมือนแทนที่คุณทำธุรกิจ A ซึ่งเป็นธุรกิจอาหารต่อไปคุณไปทำเรื่องนี้เหมือนกันแต่ทำเป็นธุรกิจ B ซึ่งธุรกิจ B เป็นธุรกิจเรื่องเทเลคอมมูนิเคชันเรื่องโทรคมนาคมซึ่งปัญหามันคือสมมติปัญหาเรื่องการทำอย่างไรให้กระบวนการทำงานมันลดขั้นตอนลงดีคะอะไรอย่างเงี้ยในกระบวนการทำบัญชีสมมุตินะคะคือมันก็คือบัญชีอะเพียงแต่บัญชีของธุรกิจ A ธุรกิจ B จะไม่เหมือนกันในแง่ของเนื้อหาการปฏิบัติงาน operational แล้วพวกนี้มันต่างกันอย่างนั้นนะคะก็เป็นลักษณะนั้นเหมือนกันอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะนั่นหมายความว่ามันจะต้องคนที่ทำงานที่ภาษาต้องต้องค่อนข้างชอบการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าฝ้ายรู้จักน้องบางคนที่เขาบอกหนูไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงหนูชอบงานรูทีนงานที่แบบหนูไม่ต้องกังวลมากว่าหนูต้องไปเจอคนใหม่ๆหนูต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยคืองานที่ปรึกษานอกจากจะเปลี่ยนลูกค้าแล้วยังเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะคือบางครั้งอาจจะไม่ได้ทำงานหลายๆครั้งเลยไม่ได้ทำงานกับทีมเดิมอ่ะคุณจะทำงานกับต้องไปทำความนอกจากทำความรู้จักกับงานตัวลูกค้าใหม่ตัวโครงการใหม่แล้วคุณจะต้องเบรนต้องรู้ว่าทำงานกับคนใหม่ๆเนี่ยถึงแม้เป็นบริษัทเดียวกันเนี่ยมีสไตล์การทำงานอย่างไรที่มันแตกต่างกันไปอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งเลยนะคะว่าแบบถ้าไม่ชอบเรื่องนี้นะอยู่คอนซัลท์จะลำบากอะยกเว้นแต่พวกเป็นคอนซัลท์ที่เชิงแบบไอทีจ๋าๆหรือแบบพวกแบบเขียนโปรแกรมพวก Cyber Security อะไรอย่างนี้ละมั้งที่แบบคุณก็เน้นคุยกับคอมอะอันนั้นก็ยังโอเคมั้งแต่ไฟก็ไม่คิดแต่ไฟก็ยังค่อนข้างเชื่อว่าคนทำงานทีมที่อยู่คอนซัลแทนเนี่ยมันต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับคนร่วมงานบ้างอะซึ่งแล้วบางคนร่วมงานจะเปลี่ยนก็คือต้องข้างปรับตัวเก่งนิดนึงอะค่ะเรียกปรับตัวเก่งคุณจะเป็น introvert หรือ extrovert เป็นได้ทั้งคู่นะคะแต่ว่าที่สำคัญคือคุณต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนได้อะในระดับหนึ่งเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการที่ถ้าคุณสามารถคิดวิธีการแก้ปัญหาได้ดีเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ The Must ของ Consultant นะเพราะว่าอย่างที่บอก logical thinking หรือการคิดเชิงตรรกะเนี่ยมันสำคัญเพราะบางครั้งปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันไร้รูปแบบอะมันไม่มีหนังสือเรียนอะนั้นคุณก็ต้องเสนอวิธีคิดวิธีแก้ปัญหามาแล้วก็ไปคุยกับลูกค้าเนี่ยคือวิธีแก้ปัญหาของเรานะมัน make sense ไหมมันโอเคไหมแบบนี้เพราะเราเชื่อว่ามันทำอย่างนี้แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบวิธีการคิดแล้วก็ตอบโจทย์เขาไหมอะไรเงี้ยคือการแก้ปัญหาในฐานะที่ปรึกษานะคะซึ่งทั้งหมดนี้มันคือการคิดเชิงตรรกะแต่ถ้าคุณสามารถคิดเชิงตรรกะได้ดีแต่คุณพูดสื่อสารไม่เป็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหานะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าคอนซัลท์เนี่ยมันก็จะเป็นเชิงนอกจากที่คุณคิดได้ดีแล้วคุณต้องสามารถสื่อสารได้ดีด้วยอะค่ะสื่อสารไม่ว่าจะเป็นทางการเชิงการพูดนะคะหรือแม้แต่การทำ powerpoint การทำ presentation ที่คนเข้าใจง่ายอ่ะอันนี้ก็เป็นสกิลที่ทาง consultant ต้องมีนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าสนใจจะทำ consultant ด้าน sustainability เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องอีกว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องรู้นะว่าความยั่งยืนเนี่ยคุณจะทำคุณรู้อะไรบ้างกับเรื่องความยั่งยืนเพราะคุณต้องไปให้คำปรึกษากับทางองค์กรนะคะนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องมี knowledge ด้านนี้คุณต้องเข้าใจ framework ต่างๆที่อยู่ในบริบทของความยั่งยืนในระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำ reporting ที่ไทยทำมาเยอะคือ global reporting initiative ทางด้านหรือว่าเรียกว่า GRI หรือแม้แต่พวก index ที่เมืองไทยเนี่ยนิยมกันมากก็คือเรื่อง DJSI หรือ Dow Jones Sustainability Index สิ่งเหล่านี้คุณก็ต้องหาข้อมูลคุณรู้จักมันไหมนะคะหรือแม้แต่เรื่อง climate change เนี่ยมันคืออะไรธุรกิจมันเกี่ยวอะไรกับ climate change นะอย่างเงี้ยหรือแม้แต่องค์กรอย่างเช่นองค์กรการเงินเกี่ยวอะไร financial services เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องโลกร้อนเนาะเพราะเราไม่ได้ผลิตอะไรเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นจุดที่เรียกว่านี่คือ knowledge ที่คุณจะเป็น consultant เนี่ยต้องมีและยิ่งเป็นด้านความยั่งยืนด้วยก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้มากขึ้นซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณไม่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยหรอกในไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็ถามว่า career path ของ consultant มันคืออะไรนะคะมันก็คงจะแบ่งได้2ส่วนนะคะคิดว่าส่วนหนึ่งคือถ้าเกิดคุณเป็นพวก introvert นะหรือพวกเป็นแนว analyst เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นเชิงลึกไปเลยว่าคุณก็จะทำเป็นนักวิเคราะห์เรื่องนี้เรื่องแก้ปัญหาเรื่องนี้เชิงลึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบว่าอาจจะไม่ได้มาดูเรื่องเชิงบริหารองค์กรมากแต่ว่าจะเป็น specialist ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนที่2คือส่วนที่เรียกว่าเมื่อคุณโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนอกจากคุณจะรู้ลึกแล้วคุณต้องรู้กว้างด้วยคุณต้องสามารถมองภาพรวมได้ว่าคุณสามารถเชื่อมต่อเรื่องที่คุณทำแต่ละอย่างเนี่ยกับจุดอื่นๆได้บ้างน้อยแค่ไหนแล้วคุณต้องจัดการบริหารจัดการคนในทีมนะเรื่อง career path ถ้าเกิดเป็นในเชิงของ consulting house มันก็จะเริ่มจากเป็น consultant นะคะ junior consultant เป็น senior consultant นะคะเป็น manager เป็น senior manager นะคะเป็น director แล้วก็จนเป็นถึง partner อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้เป็น principal อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่บางองค์กรเรียกเนี่ยนั่นหมายความว่าแต่ละ level เนี่ยมันก็มีบทบาทหน้าที่ในการรับผิดชอบในงาน consult เนี่ยต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่นอย่าง junior เนี่ยเรา consultant เราก็อยากจะให้คุณรู้รายละเอียดคือเรียกว่าต้องรู้ดีเทลของงานที่คุณทำมากๆรู้แบบถ้าพี่ถามอะไรน้องต้องรู้อะนั่นหมายความว่านอกจากจะไปเหมือนสมมติอย่างเช่นเราไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับหุ้นจากลูกค้าเนี่ยคุณต้องรู้ทุกคำพูดที่ลูกค้าพูดมาว่าข้อมูลมันคืออะไรบ้างนี่คือความคาดหวังของ Junior Consultant นะคะแต่มาเริ่ม Senior ขึ้นมานิดนึงก็อาจจะได้มองภาพว่าคุณคุณพอดูได้ไหมว่ามันเชื่อมโยงกันอย่างไรข้อมูลที่เก็บมาทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงมันสอดประสานกันอย่างไรในการทำงานเนาะแล้วก็พอถ้าเกิดระดับเป็น Manager ขึ้นมาเนี่ยคือการมองภาพรวมว่าไอ้ข้อมูลยิบย่อยๆที่คุณได้จากน้องๆเนี่ยคุณสามารถ manage ให้มันเข้าเป็นภาพรวมยังไงรวมทั้งสามารถ zoom in zoom out ได้ดีแค่ไหนสามารถทำให้โครงการระวางแผนเนี่ยมันตรงตามไทม์ไลน์ไหมนะคะมันคือการทำ PMO หรือ Project Management ต่างๆนั่นเองนะคะแล้วก็ซึ่งในระดับ Manager เนี่ยคุณอาจจะต้องมีการทั้งบริหารจัดการทีมนะคะลูกทีมคือทั้ง Junior Senior Consultant ให้ทำงานได้ตามที่ควรจะเป็นรวมทั้งบริหารจัดการลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรยังไงต้องการเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องมีเบรกบ้างนะคะก็เป็นลักษณะนั้นนะคะส่วนเลเวลโตๆขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องการเอ่อพูดคุยเป็นคนที่แบบมองวิเคราะห์ได้ว่าโซลูชันเรามองมาเนี่ยมันยังครบถ้วนดีไหมมันขาดตรงไหนบ้างจากประสบการณ์ที่พี่ๆเขาจะทำงานด้านนี้มาเป็นหลัก10ปีอัพนะคะก็จะเห็นภาพว่าเด็กที่เราวิเคราะห์มามันยังขาดจุดไหนไหมก็เป็นการช่วยกันรีวิวนะคะแล้วก็ back and forth แบบว่า Data คุณวิเคราะห์มามันโอเคหรือเปล่าก็เป็นลักษณะนั้นนะคะแล้วก็ทางระดับที่ขึ้นไปเนี่ยระดับ Director Partner คือระดับที่เรียกว่าก็ต้องเป็นคนที่ทั้งช่วย lead นะคะนำนะคะเป็นผู้นำในการนำเสนอผลงานนำเสนอโซลูชันพูดคุยกับทางลูกค้านะคะให้เข้าใจว่างานว่าสิ่งที่เราเสนอเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างแล้วก็รวมทั้งให้คำแนะนำนะคะว่าลูกค้าควรตัดสินใจอะไรยังไงแต่ว่าเราจะไม่ควรตัดสินใจแทนลูกค้าแล้วกันนะคะเราจะบอกวิธีไหนน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยมีเหตุผลต่างๆนะคะซึ่งงานที่เป็นระดับผู้ใหญ่ขึ้นไปเนี่ยก็จะต้องมีการดูทั้งเรื่องทีมดูเรื่องแบบ manage ต่างๆคือเรียกว่ามันจะไม่ใช่แค่การดูแค่เนื้อหางานอย่างเดียวจะมองถึงภาพแบบว่าคุณถ้าเกิดคุณตั้งบริษัทเองคุณต้องดูอะไรบ้างนั่นแหละค่ะคือหน้าที่ของconsultant ในระดับที่เป็น senior management คือระดับพวก director partner อะไรที่ดูกันนะคะซึ่งถ้าเกิดคุณเข้าไปสมัครงานใน consultant ในเฟิร์มใหญ่ๆนะคะที่มีเขาก็จะมีบอกชัดเจนเลยค่ะ career path คุณคืออะไรคุณจะโตแบบไหนอะไรยังไงนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ consultant เนี่ยมันจะไม่ใช่โตตาม year of service เนาะคือไม่ได้ดูว่าคุณอยู่2ปีคุณได้โปรโมทนะอะไรเงี้ยมันดูตาม performance นะซึ่งนั่นก็คือหมายความว่าคุณอาจจะได้แบบอยู่ปี2ปีได้โปรโมทเลยหรือว่าคุณอาจต้องอยู่สัก5ปีค่อยโปรโมทก็ขึ้นอยู่กับผลงานของคุณคุณสามารถพัฒนาทักษะแล้วก็ความสามารถได้เร็วแค่ไหนนะคะแล้วก็คุณฟิตกับงานคอนซัลท์ไหมนะคะเพราะว่าฝ้ายก็ไม่เชื่อว่าทุกคนเหมาะงานคอนซัลท์นะมันคอนซัลท์ก็เป็นงานชิ้นหนึ่งอะที่บางคนเหมาะบางคนไม่เหมาะค่ะก็แค่ถ้าคุณทำแล้วมันแฮปปี้ตอบโจทย์ชีวิตคุณก็ทำแต่ถ้าไม่ก็มันมีอะไรหลากหลายมากที่ให้ทำแล้วยิ่งสมัยนี้ปัจจุบันมีอะไรเยอะแยะให้ลองทำนะคะก็คิดว่าเอาเป็นว่าคอนซัลแทนเป็นโจทย์หนึ่งแล้วกันถ้าใครอยากลองก็มาลองดูได้นะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าอาชีพนี้เนี่ยจะมี learning curve ที่สูงมากเรียกว่าคุณจะเรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยในระยะเวลาสั้นๆนะคะในระยะเวลาสั้นๆแบบ
6 เดือนที่คุณเรียนรู้ใน consulting มันจะเยอะมากๆกว่าเรียนรู้ใน corporate อันนี้คือจุดที่ยืนยันได้จริงๆนะคะว่าแบบทำเรียกว่าเป็น consult มากี่ปีแล้วนะ7อย่างน้อยๆเกือบ10 ปีที่เป็นทำงานเป็น consulting ที่ทำงาน consultant ทั้งในไทยแล้วก็ในที่เยอรมันนะซึ่งก็ต้องบอกว่างานเนื้อหาการทำงานเหมือนกันแต่ว่าลูกค้าต่างลูกค้าที่เยอรมันกับลูกค้าที่ไทยวิธีการที่เขามีปฏิสัมพันธ์กับที่ปรึกษาเนี่ยต่างกันเอาอย่างนี้แล้วกันแต่ว่าวิธีการ approach การทำงานเนี่ยค่อนข้างคล้ายคลึงกันตัวอย่างง่ายๆค่ะคืออย่างที่เยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ต่อรองอะว่าถ้าเกิดสโคปของงานเราตกลงเท่าไหร่แล้วมันก็คือเท่านั้นอะจะไม่มีขอแถมขออะไรอย่างเงี้ยซึ่งไฟว่าอันนี้ไม่ใช่นิสัยของแค่คนไทยนะหรือลูกค้าไทยแต่ว่าใน Southeast Asia เลยเพราะว่าในระดับเอเชียจะค่อนข้างมีแบบขอแถมหน่อยนาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งตอนแรกเรามาแบบเราก็งงว่ามันขออย่างนี้ได้ด้วยเหรออย่างนั้นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนั้นซึ่งอันนี้จะไม่ค่อยเจอที่ฝั่งเยอรมันเท่าไหร่ก็คือเนื้อหางานเท่าไหร่1 2 3 4 5ตามนั้นถ้าคุณอยากได้เพิ่มก็ทำสัญญาเพิ่มแล้วก็จ่ายเพิ่มตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นลักษณะที่มันต่างกันมากๆนะคะแล้วก็เรียกว่าไงถ้าเกิดเจ้านายเป็นเยอรมันเนี่ยเฟรมเวิร์กที่มีอยู่คุณอย่าไปเถียงเขาเลยค่ะ เถียงแล้วไม่มีทางเขาจะปรับเฟรมเวิร์กเขาแน่นอนนะคะยกเว้นแต่คุณแบบมีเฟรมเวิร์กที่แน่นกว่าข้อมูลแน่นกว่าจริงแบบปึกกว่าอันเนี้ยคุณก็ไปเถียงเขาได้แต่ว่าจะเถียงยากนิดนึงนะคะในเชิงนั้นถ้าเทียบกับเจ้านายในไทยแล้วหรือเจ้านายในSoutheast Asia นะคะจะยังพอคุยเรื่องเฟรมเวิร์กกันได้อยู่นะคะก็คิดว่าน่าจะพูดนานกว่าที่คิดเยอะเลยเนี่ยนึกว่าจะสั้นๆนะคะแต่ว่าโอเคเอาเป็นว่านี่พยายามตอบคำถามของคนที่ถามนะคะว่าถ้าเกิดสนใจจะทำงานด้าน sustainability หรือว่า sustainability consultant เนี่ยมันมี career path หรือเนื้อหาการทำงานเป็นอย่างไรบ้างก็หวังว่าจะตอบโจทย์นะคะวันนี้ขอบคุณที่ตาม SOS นะคะแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ